ไทยเนาะ แต่เดี๋ยวโทรไปร้องให้พี่อาร์มฟังก่อนนะไม่ต้องพูดอันย่างไม่สิอยู่ไทยเนาะวันนี้นะคะน้ำตาลมาบุกอาร์มแชร์อีกแล้วงงปะ ไม่งงจ้า ไม่งงเนาะ เราจะไปไหนกันน้ำตาล พี่อาร์จะพาหนูไปไหนวันนี้แบบฟิลเดทปะเนี่ยดีๆคนก็จะเข้าใจผิดกันเด้อ เดี๋ยวจะพาน้ำตาลไปคาเฟ่ไปถ่ายรูปเล่นกันคอนเทนต์ของเราวันนี้ก็คือรูปที่ไม่ได้เล่ารูปที่ไม่ได้เล่าแปลกๆละแฟนคลับหรือว่าคนที่ติดตาม IG ของพวกเราเนี่ยก็จะเห็นเฉพาะรูปที่แบบเราลงโพสต์ไปแล้วลง Twitter ลง IG อะไรเงี้ยแต่แบบมันก็ยังมีบางรูปที่เป็นรูปที่แบบเราเก็บไว้ในโทรศัพท์มือถือแล้วเราไม่ได้แบบใครไม่เคยเห็นอ่ะได้เดี๋ยวจะคัดมาสักหนึ่งกรบอันดับแรกอยากรู้ว่าน้ำตาลเนี่ยตอนนี้มีรูปในมือถือกี่รูปข้างหลังเป็นใครเขามาทำไมมาได้ไงคนอื่นเขาจะมาเดทกันคนอื่นเขาจะมาเดทกันรูปทั้งหมดนะประมาณ 17,000 รูปให้ถ่ายว่าในอัลบั้มพี่มีกี่รูป 25,000 ไปน้อยไปครับ 40,000 ปะใกล้เคียงแล้วครับมากกว่าหรือน้อยกว่าน้อยไปครับอุ้ยแต่อยู่ในเลข4อยู่ในเลข4คนอะไรมีรูปในโทรศัพท์ 40,000 รูป 43,773 รูปรูปน้ำตาลแบบเอาจริงๆป้าส่วนใหญ่จะลงไปแล้วใน IG แต่ก็มีบางรูปที่แบบคนยังไม่เห็นว่าแบบแล้วชีวิตน้ำตาลน่ะมีอะไรมากกว่าที่ทุกคนเห็นไหมเอาดีๆบางทีแบบว่าไปทำหน้าทำอะไรมาอย่างเงี้ยมันก็เป็นรูปที่แบบไม่สามารถลงได้ไม่ต้องพูดถามว่าอีเวนต์คอนเทนต์ของตัวเองปีที่แล้วมีอะไรปังที่สุดคืออะไรรู้ปะรูปแรกรูปนี้เลยเห็นไหมว่าน้ำตาลเนี่ยมีเขาเรียกอะไรหมอนหมูแดงเราไปคอนเสิร์ตพี่อิงค์วรันธรมาซึ่งเราเป็นติ่งพี่อิงค์แบบสุดใจแล้วแบบเวลามีคนชอบทักเราไม่รู้พี่อิงค์เสียใจหรือเปล่านะแต่เราดีใจมาก มีคนเคยแบบเดินเข้ามาขอถ่ายรูปเลยแบบน้องอิงขอถ่ายรูปหน่อยนั่นคือเราก็แบบดีใจไปแล้วว่าเราหน้าเหมือนพี่อิงค์ใช่ไหมตัดสินใจไปคอนเสิร์ตพี่อิงค์ก็คือแบบจองบัตรอะไรเรียบร้อยดีใจมากเราตั้งใจให้จะไปแบบไวที่สุดแบบเขาเปิดขายเขาเรียกอะไรของที่ระลึกอะตอนบ่ายโมงก็ไปถึงประมาณแบบไป2:30อะไรเงี้ยคือคอนเสิร์ตมันประมาณ1 ทุ่มอะไรเงี้ยก็คิดว่าตัวเองก็ไปเร็วอยู่นะพอไปถึงอะคิวเหมือนเป็นล้านคิวอะต่อแถวซื้อของที่ระลึกอะไรเงี้ยน้ำตาลก็รู้สึกว่าเนี่ยแหละฉันจะไปวิถีติ่งบ้างมันเหมือนแบบแฟนคลับเราหรือแฟนคลับที่เป็นทีวีที่แบบโอ้โหทุกคนไปต่อแถวกันเพื่อจะซื้อของที่ระลึกอะไรใช่ไหมเราก็อยากมีฟีลนั้นบ้างพอไปถึงอะคนมันเยอะเกินจนฉันท้อแล้วอะฉันต้องแบบเปิดใน Twitter แล้วก็เสิร์ชแฮชแท็กว่ารับหิ้วแล้วเป็นแฮชแท็กคอนเสิร์ตพี่อิงขนาดอยู่หน้างานแล้วเนี่ยอยู่หน้างานแล้วเราก็เลยตัดสินใจว่าเงินนี่แหละแก้ปัญหาที่อยากได้ แต่ว่าเราไม่ได้เอามาแค่หมอนหมูแดงเราเอาซื้อเปียโนผ้าห่มด้วยใช่ที่เรียกว่าหมอนคีย์บอร์ดหมอนหมูแดงหมอนหมูแดงเพราะว่าเปียโนคีย์บอร์ดของพี่อิงชื่อว่าหมูแดงรูปแรกผ่านไปรูปต่อไปขอจึ้งกิจวัตรประจำวันของน้ำตาลไม่มีอะไรเลยเว้ยนอกจากไปทำงานกลับบ้านไปก็คืออยู่แต่กับหมาเราก็อยากจะที่แคปว่าเป็นวันเกิดของหมาเราอะไรเงี้ยเราก็แบบเหมือนจัดวันเกิดให้น้องหมาแบบก็จะมีเค้กอะไรเงี้ยก็แบบรูปนี้น้ำตาลดูแปลกๆไม่ใช่น้องหมาค่ะหมาเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่แบบสำคัญในชีวิตน้ำตาลเหมือนกันเป็นที่แบบเติมพลังให้เวลาเราเหนื่อยแล้วก็แบบมีจัดแบบคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยรูปต่อไปอันนี้เป็นรูปที่ไม่ใช่ของปีที่แล้วอ่ะเป็นเหมือนแบบต้นปีนี้เลยอ่ะไปนัดเจอเพื่อนนัดกินข้าวเลยซึ่งแบบปัจจุบันอ่ะการนัดเจอเพื่อนอ่ะยากมากเพื่อนมีเมาส์มอยบอกว่าศิลปินตึกจิม MTV มาแบบว่าเฮ้ยชอบคนนู้นชอบคนนี้ฉันเป็นแฟนคลับคนนั้นนะคนนั้นเป็นยังไงบ้างหรออะไรเงี้ยก็มีนะเขาก็จะถามว่าแบบเฮ้ยคู่นี้ยังไงแบบซีรีส์วายคู่นี้แบบยังไงเป็นฟีลบอกว่าเรามีเพื่อนอยู่อินไซต์เราก็ต้องถามเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่ามีชอบศิลปินเกาหลีอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีเพื่อนที่ทำงานอยู่ที่นั่นหรือว่าเป็นศิลปินเกาหลีเหมือนกันเราก็ถามว่าเฮ้ยคนนั้นเป็นไงบ้างวะมึงเป็นฟีลว่าอยากรู้ใช่แต่ก่อนแล้วก็มีอยู่อันหนึ่งก็คือปีที่แล้วน้ำตาลมีเพลงของตัวเอง1 เพลงใช่ไหมถ้าเราไม่รู้จักกันไม่น่าเจอเธอย้อนไปในวันนั้นเพื่อนรีบโทรมาหาเราแล้วเพื่อนถามว่าเพื่อนเขาต้องจูนให้เพื่อนเหรอเนี่ย
แต่ช็อตฟิลสุดๆในใจแบบเพื่อนมันก็อาจจะมีบ้างให้เสียงมันเข้าที่แต่คือหลักๆมันคือแบบเสียงเราอะไรเงี้ยเขาก็หาคีย์ที่มันแบบตรงกับเราเลยเพราะว่าส่วนใหญ่เพื่อนอาจจะไม่ค่อยเห็นน้ำตาลร้องเพลงเพราะเป็นคนไม่มั่นใจอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวโทรไปร้องให้พี่อาร์มฟังก่อนนะ แต่ส่วนใหญ่เวลาอยู่ในกองมันจะชอบแอบถ่ายเพื่อนตอนเพื่อนหลับเพื่อนอ้าปาก หนู เพื่อนแบบ โด ว่าน ง บ่อย ง มา ๆอะไร ก เงี้ย เดี๋ยวให้ดูนะนี่คือณนนท์นะคะ คนเท่ของเรากับจริงเขาก็จะแบบนี่คือเพลงที่ร้องในกองแล้วแหกปากลั่นแล้วเวลาแหกปากเนี้ยเราจะไปหลับลงได้ยังไงก็คือว่าน้ำตาลน่ะทุกคนจะเห็นว่ารูปที่ออกไปในเขาเรียกอะไรสมุดโน้ตของ JMT จะเป็นออกในเชิงแบบเซ็กซี่แบบว่าชุดดำใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วมันมี1ชุดที่น้ำตาลถ่ายไปก่อนแล้วทุกคนก็ลงความเห็นกันว่าเนี่ยมันไม่ใช่ตัวน้ำตาลเลยก็คือรูปนี้หวานมากรูปนี้ไม่เคยมีใครเห็นเลยแล้วก็มีก็ทุกคนก็เห็นไปแล้วแต่มันก็เป็นแบบที่น้ำตาลถ่ายชุดแต่งงานลงหนังสือนิตยสารลอฟฟิเชียลนะคะเบอร์ใหญ่เบอร์โตนึกว่านางเอกเกานึกออกปะก็เป็นฟีลแบบหวานแบบเกาหลีเหมือนที่ลงใน IG อะไรเงี้ยแล้วก็ไปไทยจริงรู้ป่ะว่าแบบเหนื่อยมากเลยการเป็นเจ้าสาวเนี่ยมันเหมือนเป็นเจ้าสาวจริงๆว่าการเป็นเจ้าสาวการใส่ชุดเจ้าสาวมันหนักยังไงมันแน่นมันคับมันเดินลำบากไหมมันอะไรยังไงมันขาดอย่างเดียวขาดแต่เจ้าบ่าวตอนนี้เราถึงคาเฟ่กันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องชุดแต่งงานกันต่อได้ ไปดูว่าน้ำตาลจะได้เจ้าบ่าวหรือเปล่าโอ้แต่งชุดมาเหมือนพรีเวดดิ้งอยู่นะตอนนี้ครับก็ได้เครื่องดื่มแล้วก็ขนมมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะกินไปด้วยแล้วก็พูดคุยกันไปด้วยเมื่อกี้เรายังคุยเรื่องแผนแต่งงานเฮ้ยไม่ใช่เรื่องรูปถ่ายตอนแต่งงานไม่ใช่ว่ากะไปมีแหวนอย่างนี้นะก็คือนั่นแหละน้ำตาลไปถ่ายแบบชุดแต่งงานมากับล็อกพิเซียลนะคะก็เปิดประสบการณ์เพราะว่าตัวเองก็ไม่เคยได้แบบใครจะมีโอกาสได้แต่งงานนี่ว่าจนถึงเวลาที่มันควรจะแต่งเนี่ยเหมือนเราให้ซ้อมแต่งงานไปก่อนให้แบบลองชุดเจ้าสาวลองคิดดูว่าเวลาถ่ายพรีเวดดิ้งเนี่ยมันยากแค่ไหนซึ่งมันยากมากรู้ป่าว่าเมนูเนี่ยเป็นบานอฟฟี่ป่ะแต่ว่าทำเป็นพิงค์บานอฟฟี่เพราะว่าเขาต้อนรับแบ็คพิงค์นะจริงเหรอจริงแบ็คพิงค์กำลังจะมาจัดคอนเสิร์ตที่ไทยเขาก็เลยบอกใช่เป็นเมนูพิเศษที่ทำขึ้นมาต้อนรับแบ็คพิงค์เราก็กินเลยเอาเป็นงี้ดีกว่าแบ็คพิงค์เอาเป็นงี้ดีกว่าแบ็คพิงค์ไม่เต้นแล้วจะกินแล้วช็อตกินไปก่อนนะนี่เราจะเป็นแบบนี้แล้วก็1 2 3สุ่มได้เลยเหรอเป็นคนไม่มีความลับในโทรศัพท์เหรอถ้าไม่มีความลับจริงจะติดฟิล์มกันเสือกทำไมคนที่เห็นว่ามือถือเราติดฟิล์มกันเสือกคือคนอะไรคนเป็นหัวกันใหญ่ให้ดูเด่นศิลปินหรือแม้กระทั่งพนักงานในบริษัท JMT ติดฟิล์มกันเสือกกันเกิน 50% ตั้งคำถามแบบคนรอบข้างเราเป็นคนยังไงถูกปะเป็นหัวกันใหญ่โอเคนี่สไลด์เป็น63เลยทำไงดีอะได้แต่ว่าเปิดมาแล้วมันเป็นรูปอะไรอันนี้ไม่ได้จะขายของนะแต่ว่ามันเป็นความประทับใจของเราคือยาย่าก็คือช่วงนั้นอ่ะ2 ปีที่แล้วเพิ่งจะเปิด AWC ใหม่ๆอะไรเงี้ยเราก็แบบว่าเข้าร้านแทบทุกวันไปจัดของจัดนู่นจัดนี่อะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีๆปุ๊บมีรถตู้ผ่านหน้าร้านแล้วก็แบบรถตู้ใครไม่ค่อยคุ้นเลยสักพักหนึ่งยาย่าเดินเข้ามาในร้านเวิร์กนั้นมันเป็นแบบเวิร์กที่แบบมีร้านทำผมร้านทำเล็บนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยไงแล้วเขาเดินเข้ามาในร้านแล้วเราก็ตกใจว่าแบบยาย่าเดินเข้ามาเพราะว่าเราชอบยาย่ามากแล้วเราแบบไม่เคยเจอตัวจริงแบบใกล้ๆแบบนี้มาก่อนอะไรเงี้ยตื่นเต้นอะเจอดาราแล้วแบบเป็นยาย่าที่เราชอบอะไรเงี้ยเขาก็ซื้อเสื้อของเราด้วยนะแล้วเราก็บอกว่าเหมือนแบบเราอยากให้อะเพราะเราชอบเราแบบขอไม่คิดเงินได้ไหมครับขอให้ยาย่าก็แบบไม่เอาขอจ่ายเงินเขาโดนให้รีวิวอันนี้ช็อตนะสมมติน้ำตาลในขนมกันเคยแบบเจอพี่อิงในงานประกาศรางวัลแล้วพี่อิงเดินมาแบบน้ำตาจะเป็นลมแต่ศิลปินที่เราชอบมากๆมีคนถามบ่อยว่าจะเข้าไปหลังเวทีไหมถ้าเข้าไปหลังเวทีได้ก็จะแบบเหมือนไม่อยากเข้าอ่ะคือเรารู้สึกว่าตอนที่เราทำงานอ่ะเราก็มีแฟนคลับที่เหมือนแบบไม่อยากเข้ามาถ่ายรูปกับเราเพราะเขารู้ว่าเราอ่ะเหนื่อยมากเราเองอ่ะก็ไม่อยากให้พี่อิงอ่ะเหนื่อยแบบมันแบบบางทีเขาอาจจะอยากนั่งพักอะไรเงี้ยแต่รู้อยู่แล้วว่าศิลปินอ่ะเขาเต็มใจที่จะถ่ายรูปกับเราอยู่แล้วแต่เหมือนเราอ่ะแค่อยากมองเขาอยู่ไกลๆมองเขาประสบความสำเร็จอยู่ไกลๆอะไรอยู่บนเวทีเราอยู่ตรงอัธจันทร์ก็แบบแฮปปี้แล้ว
เฮ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ อยากให้ชิม น้ำ ให้แกจะแรงอ่ะ เมื่อกี้สไลด์เราไปจบที่รูปเกาหลีรูปนี้ อ๋อ ที่เราไปยืนถ่ายรูปกัน ใช่ นี่พี่ไปกับพี่แจนปะ อันนี้คือวันแรกที่เราไปถึงเกาหลี เราไปถึงเกาหลีตอนเช้าใช่ไหมแล้วเราก็ไม่ได้เข้าโรงแรม เราได้แค่แบบว่าเหมือนแบบเก็บข้าวเก็บของแล้วต้องออก เราไม่ได้นอนเลยอะ เราไม่ได้นอนเลย ก็ออกมาเดินถ่ายรูปต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปหามุมของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบเดินดูแบบว่าอยากเป็นฟีลแบบถ่ายกับดอกไม้งงๆแสงมันโอเค เสื้อผ้าก็ไม่ได้เปลี่ยนน้ำไม่ได้อาบนะวันนั้นอะ ไม่มีรูปโป๊ะเลยเหรอ นี่ไงได้โด 40,000 นรู ก ป ว่ารู นี้ ปอะ ได้โดนรูป อันนี้ นี้ คืออะไรอ่ะ ไปเที่ยวเหรอ รูปนี้ไปเที่ยวพักผ่อนที่พัทยา เป็นแบบฟีลแบบมีทีมอาร์มแชร์เอาติ้ง AWC งง เลิศอะ อันนี้ก็แบบถ่ายตรงสระว่ายน้ำอยากได้ฟีลเป็นรูปเป็นกระโดดลงสระแต่ว่าสระมาทำไงลงไปมันได้แค่แบบว่าปิดแค่แบบยังไม่ถึงก้น จริงเหรอ มันเป็นเหมือนสระแช่เฉย อ๋อ ๆมันเลยโดดไม่ได้แล้วก็เลยแบบว่าต้องแบบนอนทำท่าเป็นแบบว่าฟีลแบบว่าจะโดดลงน้ำอะไรอย่างงี้ อันต่อไปขอเป็นคลิปวิดีโอเลยดีกว่า ผมชอบแอบถ่ายเพื่อนตอนกินข้าว คนที่จะโดนแอบถ่ายตอนกินข้าวเยอะสุดจะเป็นคนนี้ครับตวเขาจะกินเลยแล้วเขาไม่ชอบเช็ดเลยในทันที ถึงแม้ว่าจะมีคนทักว่าแบบอุ้ย รู้ ปากเลอะอะ แต่ไม่ จริงเหรอ เขาจะเป็นอย่างนี้ มันก็จะมีความน่าเอ็นดูแล้วขอเล่าถึงทริปเขาใหญ่ทริปนี้ก่อน ก็คือทริปเนี้ยไปกันแบบว่ารวมๆแล้วประมาณ10 คนอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นบ้านหลังใหญ่ๆแล้วก็จะมีห้องโถงตรงกลางที่แบบมีโต๊ะใหญ่ไว้แบบนั่งกินข้าว นั่งแบบร้องเพลงเล่นเกมคาราโอเกะกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นทุกคนก็จะกองอยู่ห้องนี้จะมีเตตะวันคนเดียวครับที่แบบว่าจะคลุกโดอยู่แต่ในห้องนอนไม่ยอมออกมาจะออกมาเฉพาะตอนกินข้าวถามคำเดียวเลย คิดว่ามาทำอะไรอยู่ในห้องนอน เห็นนางโพสต์ใน Twitter ไม่คิดว่าจากการที่ไปเที่ยวกับเพื่อนอ่ะ จะดูซีรีส์จนจบอะ 16 ตอนดูตั้งแต่ต้นจนจบนะ ไม่อยู่กับเพื่อนเลย ออกมากินข้าวเดี๋ยวกลับไปอยู่ในห้องนอนแล้วก็เปิดซีรีส์ดูตืดหิวน้ำเดินออกมาอยากกินนมเดินออกมาแล้วเข้าไปดูต่อในขณะที่เพื่อนร้องเพลงเสียงดังโวยวายมาก ไม่จอยกับเพื่อนเลย มาที่รูปสุดท้ายดีกว่าผมขุดมาจาก IG นะครับผมรูปนี้ก็เป็นรูปที่เราสองคนไปถ่ายยูปรินซ์แล้วก็อยู่ในคาเฟ่แล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้แล้วก็เอามาลงนะฮะก็คือผมเนี่ยเล่นชื่อฮิมแล้วก็น้ำตาลเล่นชื่อเบลก็คือซีรีส์เรื่องแรกที่เราทำงานด้วยกัน แต่ว่าจริงๆอ่ะรู้จักกันมาตั้งแต่เพราะน้ำตาลเป็นรุ่นน้องมสวรู้จักกันแล้ว แต่ว่าพอแบบได้มาเจอเรื่องแรกก็แบบก็สบายใจแล้วเพราะว่าเรียนละครมาทั้งคู่อะไรเงี้ยน่าจะแบบไม่ยากมาก แต่คืออะไรรู้ป่ะเรื่องแรก เป็นไง ก็ บ้าง คือว่าพุ่งกับถามว่าเราสามารถจูบจริงได้ไหม เป็นฟิลเขิน เป็นมุม อยาก ก็ เพราะว่าเหมือนจับแบบเป็นมุมให้อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ใจมันสั่นนะ เราจะให้ทำอะไรต่อ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว อยู่เฉยๆนั่นแหละ ก็ดีก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ยาวนานนะแล้วก็เพราะเราก็ทำงานกันมาแบบอยู่มากี่ปีแล้วนะ พี่อาร์มอยู่มาก่อน เพราะอันนั้นคือเข้ามาปุ๊บก็เล่นเรื่องนั้นเลยปะ ใช่เป็นยูปรินซ์เรื่องแรก 6 ปีได้มั้งประมาณ ใช่ นานมาก เติบโตมาในบ้าน GMMTV อย่างแข็งแกร่งและมั่นคงเขาเป็นนักแสดงหญิงที่มีความสตรอง ใครไม่สามารถทำลายเขาได้ไม่ก็คือยืนไงยืนแล้ว ฉีดเลยอยู่แล้ว อะไรวะ ปีใหม่ฉีดเลย ฉีด ไม่ใช่หมายถึง เลย หมายถึงในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของการทำงานที่แบบว่าบางคนก็อาจจะแบบกลัวแบบคนดาราผู้ชายมาแอลมาแซวมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่เขาจะมีความแข็งแรงแล้ว ไม่จริงๆด้วยความเป็นแบบครอบครัวเจมทีวีอ่ะส่วนใหญ่แบบเป็นพี่เป็นน้องกันมากกว่าอะไรเงี้ยนึกออกปะแล้วแบบมันเข้าถึงกันง่ายตอนแรกก็ไม่ค่อยมีใครกล้าคุยกับน้ำตาลเพราะว่าเราเป็นสายแบบนิ่งๆแบบเขินรู้สึกอะไรก็นิ่งมันก็เลยดูเหมือนหยิ่งอะไรเงี้ยแต่พอเมคอัพชนีออนแอร์ไปเท่านั้นแหละเขาก็เห็นแล้วว่าเอ้ยน้องคนนี้มันตลกนี่หว่าขอบคุณเจมทีวีแหละที่แบบอยู่มานานมากแล้วมันก็เป็นครอบครัวใหญ่ที่แบบใหญ่ขึ้นทุกปีแล้วก็มีความสุขขึ้นทุกปี ทำให้เราแบบว่าได้เป็นตัวของตัวเองเต็มที่เลยนะ ใช่ เอาจริงๆเพราะว่าคาแรคเตอร์ของศิลปินบ้านเราอ่ะจะเป็นฟิลที่แบบว่าใครเป็นยังไงก็เป็นใครชอบเสียงดัง ใครชอบผลเลาะใครชอบเต้นใครชอบอะไร ทุกคนสามารถแสดงความเป็นตัวเองของเราออกมาได้หมดเลยอันนี้ก็เป็นช่วงต้นปี น้ำตาลมี resolution อะไรไหมในปี 66 นี้ว่าแบบเอ้ยเราอยากทำแบบนี้เราอยากพัฒนาสกิลด้านนี้ หรือว่ามีสิ่งที่แบบยังไม่ได้ทำแล้วอยากทำไหม จริงๆยังไม่เคยถ่ายภาพยนตร์เลย
แต่มันก็ยังเป็นในช่องเหมือนแบบละครอยู่ดีอะไรเงี้ยหมายถึงว่ายังเป็นศิลปะการแสดงอยู่ดี ซึ่งปีที่ผ่านมาน้ำตาลแบบรับเยอะมากเลยสิ่งที่อยากทำในปีนี้ก็คืออยากไปผจญภัยเพราะน้ำตาลไม่ค่อยได้ไปต่างประเทศอะไรเงี้ยเนี่ยโหยหาการไปต่างประเทศมากๆ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็คงอยากจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะให้มันเป็นเม็ดเงินขึ้นมา โดยที่เรายังทำงานศิลปะได้ด้วยอะไรเงี้ยธุรกิจเป็นไง ธุรกิจก็ยังทำอยู่โอเคดีรอรีวิว ได้ ทัวร์ เรียนรีบลงเลย ทัวร์ เดี๋ยวกลับไปเปลี่ยนเสื้อเลย รอรีวิวแล้วก็นั่นแหละก็คงจะทำคอลเลกชันออกมาเยอะขึ้น แล้วก็งานในวงการก็ตอนนี้มันยังมีแบบว่าเท่าเดิมอยู่ ก็คือหนักไปทางรายการอะไรเงี้ยมีซีรีส์มาเรื่องหนึ่งก็กะว่าจะทำเรื่องนั้นให้เต็มที่แล้วคิดว่าอยากจะหาธุรกิจเพิ่มเหมือนกัน นอกจากเสื้อผ้าที่เราทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยกำลังคิดหาธุรกิจที่มันอาจจะเกี่ยวกับด้านความสวยความงามแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นด้านไหนอะไรเงี้ยคลิปนี้ก็คือพูดทั้งคลิปนะครับเดี๋ยวปิดรายการตรงนี้เลยแล้วกันเดี๋ยวน้ำตาลฝากผลงานก่อน ค่ะก็น้ำตาลนะคะก็ละครซีรีส์ที่จะออนในปีนี้ก็จะเป็น UMG ที่ตกค้างมานะคะแล้วก็มี Midnight Museum มี Last Twilight แล้วก็มีอีกช่องหนึ่งก็เป็น Lawless Lawyer นะคะเป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับกฎหมายอะไรเงี้ยก็มีแบบหลาย ๆ อย่างอย่าง Midnight Museum ก็ถ่ายไปแล้วถึงสกรีนไปแบบมันเหมือน acting ครึ่ง CG ครึ่งก็เป็นอะไรที่ท้าทายมาก ๆ ในปีใหม่แบบผู้ใหญ่ก็โยนโจทย์ยาก ๆ มาเรื่อย ๆ อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเราได้ทำอะไรที่มันท้าทายตัวเองมากขึ้น ครับผมวันนี้ก็สนุกสนานมากๆขอบคุณแขกรับเชิญสุดสวยของผมด้วยนะครับที่วันนี้มาพูดคุยนะครับผมต้อนรับปีใหม่ให้กับตามแชร์นะครับแล้วก็ฝากรายการด้วยนะครับอยู่มา100 กว่า EP แล้วแต่ว่ายังอยู่ไปได้ถึง 200-300 100 กว่า EP มัน100 กว่าปีเหมือนกันนะเป็นฟิล เนาะ เป็นฟิลขังอะ เคยเที่ยวไทย ใช่ ฟิลคู่เหรอ เธอเจ้าไทยคือเทปเยอะในรายการทีวีเราเทปเยอะในรายการ YouTube ก็ฝากด้วยนะครับอาร์มแชร์ทุกวันพุธนะครับ YouTube Channel GMMTV นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมคอมเมนต์เยอะๆกดไลค์เยอะๆลูกค้าจะได้เข้าบ่อยๆนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้ำตาลนะครับขอบคุณครับเฮ้ย ก้มมาไง 함께라